ปลาตะเพียนมีกล้างแต่ผมอยากมีคุณข้างๆได้ไหมอามตุลุยวันนี้จะพาไปดูวิธีการทำปลาตะเพียนต้มเค็ม3 รสกล้างนิ่มที่ครัวแม่นาครับไปเลยตะลุยครับสวัสดีครับแม่นาครับสวัสดีครับปลาตะเพียนมาจากบางเลนค่ะซื้อ มา ตะเพียนสดมา โอ้ เสาร์อาทิตย์ก็6 กะมัง โอ้6 กะมัง6 กระมังแล้วนี่ กะ เค มั ยนับ ง ไหม ละ45 กับ 50 โอ้โหแล้วขายที6 ขาย กระ ดี มัง นะ 6 กระมังเบอร์เริ่ม ใช่ค่ะ พอเราได้ปลาตะเพียนเนี่ยนี่เราทาล้างทำความสะอาดแล้ว จ้ะ เลี้ยงอ้อย เลี้ยงอ้อย อ่า นี่ใช้เป็นอ้อยสดนะ อ้อยสดจ้ะ อ้อย ไอ้ ส ส ด ดนะ ปอกเปลือกหน่อย ปอกเปลือกไปก่อน ผมแล้ววิธีการทำปลาเนี่ยเขาคนโบราณเนี่ยเขาแบบโอ้โหคิดมาได้นะว่ากินได้ทั้งตัวเลย นี่อ้อยนี่คือความหวาน ค่ะนี่ขิง นี่ ขิง ดูการโปรยเสน่ห์ อ่า โปรยขิงนะโปรยเอาใช่ไหม ค่ะ นี่ นี่ขิง มะขามเปียก มะขามเปียก อันนี้ผมดูนะ เปรี้ยวหวาน อันนี้กลิ่นหอมนะ นี่หอม สดชื่น อันนี้หอมแดงนะ หอมแดงจ้ะ อ่า แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ อ่า กระเทียมค่ะ นี่ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ นี่แล้วคุณดูแม่นาทำแบบคล่องมาก ต้องเลยเพราะ เพราะว่า ทำทุกวัน ไทย3นะคะ เราทำเหมือนจริงที่เราทำเลยใช่ไหม เราทำ เขาทำอย่างเงี้ยฟึ่มแบบ นี่เกลือนะคะ อ่า นี่เกลือที่นี่เราจะใส่บวยด้วยนะคะ บวยฟึ่ม บวยสุดท้าย ปกติที่อื่นเราไม่แน่ใจว่าใส่เปล่า แต่ที่นี่แม่นา ใส่ คือใส่บวย แต่ผมบอกให้เลยถึงแม่นาใส่บวย แต่พวกเราสองคนอยากเป็นที่หนึ่งในหัวใจคุณแน่โอ้โห โอ้โห เอาเรียงนะ อ่า นี่ถ้าตอนแรกนะ ถ้าผมเป็นคนโบราณนะผมมาเรียกปลาต้มเค็ม เรียก ผม ว่า เรียกปลาเรียง อ่ะ คล้ายๆแกงเรียง ไม่ เพราะว่าต้องเรียงเอานี่ ผมอามและคุณแม่ ที่บ้านผมเคยชิมมาแล้วร้านนี้ ร้านนี้แล้วผมกลัวซื้อแล้วเคยมากินแล้ว เราก็ว่าเราจำเธอได้ โอ้ อันนี้นี่ อันนี้นะคะเสร็จแล้วก็เราจะใส่น้ำตาล คุณมาดู ใส่ น้ำตาลมะพร้าว ตาลมะพร้าวนะ อ่า มะพร้าวแท้ๆเลยค่ะ อันนี้ครับน้ำตาลมะพร้าวนะ อันนี้เก็บไปครับใช้อ่างไป เราบอกจริงๆเลยเนี่ย อยากให้มีสืบต่อไปเนาะของโบราณอยากให้มีต่อไป ยอด สุดยอด ใส่น้ำเลยเนี่ย น้ำตาล2 โล ค่ะ ดูไปเลยเอาไปทำได้ ได้ค่ะ อยากให้มีรุ่นหลานทำกันต่อไปของไทยที่หากินยากแบบนี้ น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแรง อ่า พี่ต้อมว่าไง พี่ต้อมเทน้ำไปฟรึ้มใช้ประมาณ3 ขัน อ่า ผมให้อาร์มเทเลย เพราะว่าเรามีอารมณ์ขันคุณดูไป นี่เป็นอีกคันเลยนะครับ นี่ ำท่วมเลยนะครับ ผมบอกให้นะหมอนี่คืออร่อย รอยอยู่แน่นอน เพราะว่าได้เชฟอาร์มมาช่วยทำด้วย โอ้โห ใช่ไหม แค่เทน้ำเนี่ยนะโอ้โห ช่วงนี้ติดไฟแต่ผมมาติดใจคุณทุกช่วงใช่ไหม นี่แล้ว ฝา ทำไง เลย ปิดฝาแล้วเรารออย่างเดียวเลย ค่ะ รอบแรกนี่ต้องกี่ชั่วโมงครับ รอบแรกนี่ต้ม8 ชั่วโมง นี่ เช้า เช้า เย็นถึงได้เลยนะ เย็นก็ปิดแล้วก็ยังใช้ไม่ได้ ก็ต้อง อีกคืนนึง2 คืน เราก็ทำมันนี้ไป2 คืน แล้วไปขายเอาเนี่ยไปขายเอาวันศุกร์อ่ะ วันนี้วัน คือ อะไร รอบเนี้ยของวันเนี้ยจะได้ขายทีก็อีก2 วันเลย อ๋อ 2 วัน ทิ้งไว้2 วัน อ่า 2 วันแล้วเปิดดูเลยนู่น หุ้ย ใช้ได้ หุ้ย 2 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกปิ้ง วิ่ง2 วันแล้วนะ นี่เดี๋ยว เลย เฮ้ยเดี๋ยวเราแวะไปเลย2 วัน3 4เฮ้ย2 วัน 2 วันแล้ว อ่ะ โอ้ เปิดบ้าโอ้โห2 วันผ่านไป3 วัน3 วัน 2 คืน โอ้โห ไวเหมือนโก 2 วัน หก 2 คืน หอมมาก แล้วคุณดูตัวมันเรียงสวย โอ้ย ผมว่ามันพร้อมแล้วที่จะเข้าปากเรา มันพร้อม มัน มาก พร้อมแล้วที่จะลงท้องเรา อ่า หอมไหม หอมมากครับ อ่า กลิ่นแบบเหมือนแบบกลมกล่อมมากเลยนะแค่กลิ่นน่ะ เนี่ยต้มประมาณมันเป็นตัวสวยๆอย่างเงี้ย เปิดมาสวยเลยนะ ค่ะ เรามีแบบประสบการณ์ที่มันมีผิดพลาดมีอะไรอย่างงี้มาต้มมันทำยากไหม ปลาไม่สดนะคะ มันก็จะเละต้มลำบาก อ๋อเนี่ยถ้าเขาใจร้อนไปเร่งไฟให้มันแรงๆเนี่ยปลามันก็จะเละ ใช่ ไม่สวยงาม ใช่ มันต้องใช้ควายลาไง ใจร้อน เย็น ไม่ได้เลย ใจร้อนไม่ได้เลยต้องใช้ไฟกลางแล้วนะแล้วก็ต้มนาน การทำทุกอย่างใจร้อนไม่ได้ ใช่ ใจร้อนเสียหมด เสียหมด ชีวิตคนเราเหมือนกัน เมื่อก่อน เป็นเรื่องทำอะไรใจร้อนเสียหมด คุณแม่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดอนหวายกับคุณแม่เลย ค่ะ เพื่อไปชิมแล้วไปดูหน้าร้านกัน เดี๋ยวเราอ่ะจะยกหม้อนี้ไปเลย ให้คุณยกคนเดียวเลย อ่ะคุณยกด้วยกันดิโอ้ นี่คุณยืนนะแล้วนับ1 2 3เราแวะไปดอนหวายกันเลยนะ แวะไปเลยนะ วันนี้ไม่รู้คุณแม่ก็โดนไหวไหม ไปจ้ะ เอาแค่กระดิดเดียวพอนะ เออ ผมจะชวนคุณแม่หายตัวไปที่ดอนหวาย ผมบอกให้คาถานี้ผมสอนกับให้กับทุกคน ขนาดอะไรครับ ง่ายมาก1 2 3ทำพร้อมกันนะ1 2 3ไปเฮ้ย
โอ้โห ครึ่งแล้ว ถึงแล้วนะ ครึ่งไหนอ่ะคุณดูนี่ป้ายเลย ร้านครัวแม่นาอยู่ที่ ด้านหวายจ้ะ ดอนหวาย อ่ะ ว้า ว้ายที่นี่มีประตูทุ่มเค็ม เฮ้ย นั่นนะ โอ้ได้ อันนี้เรามาตั้งเปิดเขาเรียกว่าเปิดร้านแล้ว ตอนนี้เราอยู่บรรยากาศสดๆอ๋อนี่ได้แล้ว นี่ ทำไมเราถึงต้องมาถ่าย ผมเห็นไหมเพจเราถ่ายสูตรโบราณมา 3-4 เทปติดแล้ว อืม เพราะว่าเราอยากให้อะไรที่เป็นสูตรโบราณอยู่ต่อไป ใช่ครับ อยู่ต่อไปเพราะมันทำยาก แล้วเขาก็อยากให้อยู่ต่อไปเนอะอยากให้คนรุ่นใหม่ได้กินได้รู้ว่าการจะทำอาหารมันยากนะ ยาก กว่าจะได้1เมนูคุณว่า 80 แพงไหมเนี่ย โอ้โหนี่ตัวละ80นะ ตัวละ 80 คุณดู ถูกมากเลยเทียบ ผม กับ พูดแค่คำเดียวว่าข้าวสวยร้อน ร้อนๆเลยรอเลย ๆคุณช่วยมาบอกว่า คุณเคยเดินไหมตลาดน้ำดอนหวาย ถ้าเคยเดินเนี่ยบอกเลยว่า คุณเดินมาแล้วคุณชอบกินอะไรในนี้ คุณบอกมาเลยแล้วคุณตามว่า FC Earth Arm จากจังหวัดอะไร เพื่อวันหลังเราได้มาตามรอยพวกคุณบ้าง จะได้มาตามว่าเฮ้ยคุยคุณบอกเนี่ยอร่อยจริงเปล่า แล้วถ้ามันอร่อยจริงเราถ่ายให้ดูอีกนะ เนี่ย โอเคครับ แล้วเราจะไปชิมเลยไหม ชิมเลยทีครับ ไปชิมดู โอ้โหคุณ ดู บรรยากาศ ดู เอามาละ คุณนะครับผมจะพูดอะไรให้นะครับ ระหว่างหลังกล้องนะครับ ผมได้ยินเสียงกระซิบมาจากหูข้างๆเลย ข้าวน้อยจัง คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรเนี่ย ไม่พอกินไง คุณ ไม่เป็นไร คุณ เดี๋ยวเบิ้ล จิบไปนิดเดียวคุณรู้เลยใช่ไหม รู้เลยไม่พอ เพราะฉะนั้นปลาตะเพียนต้มเค็มโคแม่นาลงท้องเราครับไปครับ โอ้ย เฮ้ยคุณเข้ามาใกล้ แล้ว ๆคุณมาเช็คก้างก่อนไหม นี่คือทั้งเกล็ดนะ กินได้เลยนะ มเลย ผมบอกให้กินได้ใครบอกว่าไม่กล้ากิน อ่ะ กินได้เลย ดี๋วดูไว้ดูก้างเนี่ยนิ่มจริงเปล่า นี่ นี่อุ๊ยคุณมีไข่ด้วย อุ้ย นี่ไข่เนี่ย พ่อเลยพ่อเลย คุณดูกลางก่อนสิ อุ้ยคุณดูไข่ก่อนเลย นี่เดี๋ยว นี่ เปิด น่าก ลางให้ดู กิน ก่อน นะคุณดูนี่มัน คุณดูนิ่มขนาดไหนดูนี่ โอ้โห โอ้โห แล้วผมบอกให้ปลาเนี้ยเป็นปลาที่ขึ้นชื่อทางด้านการที่ว่าก้างมันอ่ะกินไม่ได้ ใช่ ทำยา ติ ก ดคอแน่นอน ผมจะทำให้ดูว่านี่คุณทำแบบผมเลยอ่ะ กินก้างเลย เราจะกินก้างให้ดูเลย ได้ เนี่ยคือก้างเนี่ยคุณดูเนี่ย เราจะกินก้าง คุณกิน ให้ดูเลย ก้างมา ผมจะเลือกส่วนที่เป็นก้างๆเลยแล้วผมกินเปล่าๆเลยนะคุณอาร์ม นี่ นี่คุณเห็นของอาร์มคือชัดเลย ชัดเลยนะ นี่สองคนนะ เดี๋ยวเข้าปากแบบสดๆเลย นี่ เรากินก้างให้ดูเลยนะ นี่ ปลาตะเพียน ต้มเค็ม3 รสก้างนิ่มร้านแม่นา ดอนหวายลงท้องครับ ครับ เป็นไรอร่อยดูก็ติดคอ คุณ ก้างมันนุ่มเลยนะเยอะไปเนี่ย เฮ้ยมันหอม หอม นี่ผมพูดไงดีอ่ะ หอมกลิ่นเครื่องเทศ กินแล้วมีความมัน เอาง่าย มันเลย คำผมต้องมา อะไร มันเคี้ยว คำนี้เหมาะสุด เหมาะสุด มันจะมีความมันขึ้นมาก่อน หอม มีความเค็ม มีความหวานเปรี้ยวไป ครบ ปลาย รสเลย โอ้โหสาม มั ร น สจริง เคี้ยวคุณก้างมันนุ่มมากไม่ได้เหมือน ไข่ นี่คุณตัก นี่มาเราเพียงไข่นี่หายากนะ นี่ มันมาก ทำไม่ใหญ่อย่างนี้ไปเลย ไปพร้อมกันปะ ไปดิ ร้อน ผมบอกเลยว่ากินข้าวมันเหมาะมาก กินแล้วเจริญอาหารนะ เจริญอาหาร เจริญอาหาร โอ้โหคุณดู อร่อยจริงอร่อยจริง ไม่ได้โม้ลองมากินได้ครับที่ร้านแม่นา ผมว่านะ ข้าวไม่พอบอกแล้วนี้สุดยอด สดพื้น มันเคี้ยว สดพื้นจริงๆ มันเคี้ยวมาก เพราะว่าอะไรคุณดูนะ ผมดูปลาไม่หมด เนี่ย ล เรากินได้ทุกส่วน คือในเนี้ย กินได้หมด กินได้ แล้ว หมด คุณ เลย ลองตักที่มีไข่ดู โอ้โหคุณ คือมันมาก ผมบอกให้กินข้าวนี่มันเจริญอาหาร มัน มันหอม โอ้โห มันหวานมาก่อนด้วย แล้วเค็มแล้วเปรี้ยวนิดๆ มันสามรสเนาะ มันกลมกล่อม ดีผมว่าดีอ่ะ ชอบไม่ชอบคุณดูข้าวร้านผม ไม่พอ คุณมันอร่อยจริง หยุดไม่ได้ จริง คำว่าหยุดไม่ได้เนี่ย ใช้ก็อามเลย เขาบอกว่าเนี่ยนะ กินได้แม้กระทั่งหัวนะ ตรงหัวเนี่ยเราจัดไปพรึม โอ้โห ดู นิ่ม แล้วเขาบอกกินได้แม้กระทั่งหัว ดูดิดูดิ เนี่ยกินหัวกันเลยเนี่ย คุณดู กินมาเปล่า บ้าเลย ผมบอกให้นะ ผมไม่รู้ว่ามีไข่ทุกตัวเปล่านะ มีไข่อร่อย ไข่ มา นี่อร่อย ก มันมากไข่ อืม ทำไมมันหวานมันขนาดเนี้ยตรงหัวมันอะ มันมาก มันหวาน แล้วมันมีความหัวมีความ มันวุ้นวุ้นเจียวๆว่ะ เออ มันเลย แล้วผมบอกให้นะ บางวันถ้าเราลืมเอาฟันมา ดูดกรุ๊ปเลย ดวบ อืม ดวบก็เฮือนอะไม่ต้องเอาฟันมา อร่อย ไข่คุณดูไข่โอ้โหเจริญอาหาร เจริญอาหารมากครับ อืม รสชาติเมนูเนี้ยทำให้คุณเจริญอาหาร ตัว80 บาทเอง 80 บาท หอมดิมันจริงๆนะ มันหอม ความมันเนี่ย หวาน แล้วผมยิ่งไปเจอโดนที่เป็นตัวที่เป็นไข่อะ คุณเนอะ พื้น มันเคี้ยว ต้นพื้น มันเคี้ยว ต้นพื้น มันเคี้ยว ต้นพื้น มันเคี้ยว พูดไปเลย3 วัน โอ้โห3 วันก็ไม่พอ เอ ไม่เลิ อก โอ้คุณดูนี่ โอ้ แล้วคุณดูบรรยากาศคุณมองไปนี่ คุณมองไปนี่บรรยากาศที่ผมอยู่ดอนหวายเนี่ยคุณดูบรรยากาศเขาเรียกว่าอะไรสวยงามแล้วคุณอาจจะไม่รู้ว่านี่คือต้นอะไร ไม่รู้ ทำไมครับ ผมจะอธิบายให้เลยว่า
บางคนไม่รู้ตัวไหนผมไม่ได้ดู คือ อะไร ผัก ถูก โอ้โห อะไร โต๊บ ฮักโต๊ะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปสั่งไอติมไหม ไปใส่ไอติมดีกว่า ไอติมมาครับมานี่ร้านไหนที่เอิร์ธอาร์มไปเยือนต้องอะไรต้องขายดี ขายดีนะ เพราะฉะนั้นเราโปรโมทให้เลยสวัสดีครับ สวัสดี พี่อะไรครับ พี่เดียวครับผม พี่เดียว พี่เดียว เจ้าของร้านอุปกรณ์ที่เขาจะใช้นะพี่เดียวระวังใครหล่นโอ้ฟึ๊บ เกือบแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ใส่นะครับ นี่ นี่ สิ่งที่เราจะใช้วันนี้นะครับพี่เดียวแป๊บหนึงนี่ นี่มะม่วงกับไข่ไก่นะครับ คุณคิดดูดิว่าไข่ไก่ อ่ะ มะม่วง อ่ะ และไอติมกะทิ โอ้โห มันเข้ากันได้ยังไง ใช่ แล้วทำไง โชว์ไข่ด้วย เป็นไงล่ะ คุณเกิดมาคุณเคยโชว์ไข่ยังอาม เคยไป คุณต้องโชว์นี่ จับไข่ด้วยไหมครับ จับไข่ จับไข่ พี่เราอ่ะเป็นผู้ชายอย่าไปชวนใครจับไข่ เออ เกรงใจเขา นี่ครับดูนะครับ มาครับนี่ ตอกไข่ ต่อไข่เราไม่เอาไข่แดงไม่เอาไข่ขาว ขาว นะครับ ใช่ไหมเราไม่เอาไข่ขาวใช่ป่ะ เราใช้เฉพาะไข่แดงครับ อ๋อนี่เริ่มเสร็จปุ๊บยังไงต่อ เราตักเฉพาะไข่แดงนะครับ อ๋อแล้วทำไงแล้วเขาทำไงครับเอาเลยครับ ใส่ลงไปในติมกะทิสดนะครับ เริ่ม แบบนี้นี่ แล้วเขี่ยให้ทั่วนะครับ อ๋อคืออ๋อมนจะแข่งไปเองเงี้ยเหรอ เดี๋ยวปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีครับผม โอ้ไอศกรีมมาแล้วครับโอ้ มาแล้ว น่ากินไหม ขาวก็มาหวานก็ตาม นี่ ครับโอ้โหน่ากินมาก คุณดูไก่แข็ง เจอมะม่วง สีมันลงตัวมากเลยนะ แล้วเขาโรยทั่วมา นี่ สักกะนิดนิดนิด โรยโรยโชว์หอย นี่นิดนิดตั้งแต่นิดนิดบอใส่เข้าไป โอ้โห โอ้ น่ากินสุด น่ากินฟุดแจกอาวุธไป ๆมา ค ค รั รั บบ ไปครับ โอ้โหนี่ คุณมา แล้ว ดู คุณ ใก ดู ล้ สีสันนะ สีมันสวยมาก นี่นี่ โอ้โหคุณ เมื่อกี้เราทิ้งมันนานแป๊บหนึ่งก็เลยละลายนะว่ากินข้าวอยู่นะมาครับ มาชิมไอติม ผมว่าตัวไอติมล้วนๆเลยไหม ไอติมยอดชิมไอติมก่อนแล้วกัน ไอติมไข่แข็งลงท้องครับ ไข่แข็งหืมหืมหอมหวานมัน เพลิน ดี เพลิน กินข้าวเสร็จแล้วมาต้มด้วยไอติมเนี่ยผมบอกว่าชื่นใจ ชื่นใจมาก ชื่นใจนะบุญตัวไข่แดงเนี่ย มันช่วยเพิ่มความมันนะ มันแล้วไอติมกะทิเนี่ยมันจะเค็มๆมัน อืม ๆมันจะเค็มๆมันๆนะคุณว่าไหม น้ำมะม่วงเนี่ยมันหอมหวานอมเปรี้ยวกำลังดีเลยนะอร่อย น้องไอติมกะทิเขาเค็มๆมันๆเนาะ เค็มๆมัน อืม เค็มๆมันๆแล้วก็กลมกล่อมอ่ะ เราสองคนเนี่ยนะ ทำไม เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่เจริญอาหารนะ เจริญอาหารเกิน อืม อืม ใช่ทำด้วยกัน EP ไหนเนี่ยนะ ทำไมครับ เรียบเอ้าแป๊บเดียวหมดจริงๆอ่ะ ต้นเหนียวเขาอร่อยนะ อืม หอมมันเลยหอมนุ่มอร่อย ผมว่านะอามคนละครึ่งมะม่วงผม ได้เหรอครับโอ้โหนี่ ไปร้านไหนนะทำให้เขาขายดีนะ อืม แค่ขายของเราก็ดีแล้ว เรากินเกลี้ยงทุกอย่าง พวกเราเขาเรียกว่ากินแบบพ่อค้าแม่ค้าดีใจอ่ะ กินแบบเราหาปลื้มอ่ะ บางวันพ่อค้าแม่ค้าเอ้ยล้างหรือยังจานนี่ล้างหรือยัง คือกินให้เขาปลื้ม หน่อย บรรยากาศที่ผมเนี่ยก็ภาพรวม อ่า ภาพรวมหมายความว่าไง ครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ผมอยากให้คุณพาใครรู้ป่ะ อะไรครับ ครอบครัว ใช่พาครับวันหยุดเนี่ยชวนพี่น้องพ่อแม่หรือว่าครอบครัว ครอบ พามาเที่ยว ครอบครัวสำคัญที่สุด อ่า แล้วคุณลองเดินมา แล้วคุณได้บรรยากาศ คุณดูดิ มีแม่น้ำเห็นอะไรอร่อยให้คุณคิดถึงครอบครัวก่อนเลย ใช่ มันเป็นภาพรวมหมายความว่าไง พอเรานั่งปุ๊บได้บรรยากาศดีๆ กินอร่อยมันคุณต่อได้ขนมหวาน บรรยากาศเย็น ชื่นใจ ๆ ชีวิตคนแค่นี้แหละ ใช่ครับ มันก็ได้คำว่าสดชื่นไง มันเที่ยวนะ จริงๆ มันสดชื่น มาก เพราะฉะนั้นสดชื่น ชื่นใจ ทำให้พ่อค้าภูมิใจแล้ว โอ้โหอย่ากินเนี่ยก็แบบ จ่ายตังค์ไหม นี่ผมนึกว่าสะดุดล้มหกไม่ได้ถึงเราเนี่ยโอ้โห คุณพูดแล้วนะ พูดแล้วนะเดินมาแล้วหน้าไม่ คุณ เห็นนะ ถ่ายมานี่นะ คุณชื่ออะไรขออีกทีหนึ่งคุณอุ้ยนะครับ ขอถ่ายรูป คุณอุ้ยเป็นอะไรเป็นลูก เป็นลูกคนน้องสาว ลูกคุณแม่นา ใช่ค่ะ คนที่สี่ เขาบอกว่าเขาจะขอถ่ายรูปเขาจะปริ้นให้ใหญ่ ๆ เลย คุณทุกคนครับที่คุณมาตลาดดอนหวาย คุณไม่เจอรูปเอิร์ธอาร์มใหญ่ๆนะ FC เอาเรื่องคนนี้เลยนะ เอาเรื่องเลยนะ เอาเรื่องเลยนะ ผมคิดจริงนะ ต้องใหญ่ๆนะ ได้อย่างนี้เลยมาครับมาอร่อย ผมบอกให้เลยมันได้ความรู้สึกสัมผัสความว่าคนไทยสมัยโบราณนี่เขาคิดเก่ง อร่อยมันมีความมัน แล้วผมถามคำหนึ่งว่า ถ้ามากินเนี่ยมันจะได้ไข่แบบนี้ทุกคนไหมอ่ะ ดูค่ะ แล้วสั่งได้ไหมว่าจะเอาไข่อ่ะสมมติก็จะกินอ่ะ สมมติว่ามีไข่เราก็หาไข่ให้ อ๋อ เอาจะ กี่บาท ตัวละเท่าไหร่ครับ 80 80แล้วสั่งข้าวให้ผม2 จานกี่บาท
ไม่ได้ต้องคิด ต้องคิด บาท 10 บาทเป็น101แล้วผมสั่งนี้2ตัวกลับบ้าน ได้ ผมอร่อยมากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ อ่า แม่เราคนหนึ่งพ่อตัวหนึ่ง พ่อตัวหนึ่งอ่ะ แล้วเราตัวไหนเราจะยุ่งเลย เอามีไข่ นี่ปกติเอามีไข่มีไข่มันมาก ไข่เน็ตแน่นเลย ไข่แน่นนะไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงเยอะแยะเอาแค่นี้พอ อ่า ก็เป็น260 210 บาท นี่ เทียบ 260 กับ2 วัน 3 คืนนั้นมันคุ้มค่าสุดๆ โอ้โห 2 คืน 3 วันด้วย ตังแรกไม่ คุณจะคิดว่ามันแพงด้วยมันไม่แพง มีอะไรแพงเลยผมบอกเลยเมนูแบบนี้มันไม่มีอะไรแพงเลย ผมบอกให้นะ คุณเป็นวัยรุ่นนะคุณไม่เคยลองคุณมาลอง ลอง ถ้าคุณเป็น FC เอิร์ธอาร์มจริงคุณมาลอง ต้องลอง อย่างน้อยๆคุณช่วยลองให้ของไทยโบราณสืบทอดไปเขาขายดีจะได้มีคนมาสืบต่อขายดีต่อไป ใช่ ผมชอบ และผมสนับสนุนนี่แล้วคนที่เขาพูดเลยบอกว่าไงป่ะขึ้นราคามากกว่านี้ไม่ได้ทำใจไม่ได้ ใจที่ขึ้นราคาไม่ได้ นี่ไปต้ม โอ้โห ทั้ง2 คืน โอ้โห ทำใจไม่ได้ นี่เหมือนผมเลยทำใจให้หยุดรักคุณไม่ได้จริงๆนั่นไงดูนี่อะไรเนี่ยคนนี้มานี่เลย ผมเล่นมุกอยู่ตรงนี้คุณดูมุกผมเนี่ยเขาเรียกว่ามุกระยะไกล โอ้ยไก่ละ ขำระยะไกลเนี่ยเล่นข้างหน้าขำยันข้างหลังถูกใจป่ะ ถูกใจ ถูกใจนะขอให้แข็งแรงนะครับ วันนี้ไม่รอดยังไง คนนี้หล่อนะ เพราะว่าผมบอกให้ผมเป็นลูกคนโต เกิด นี่เป็นคนที่ 3 คนแรกมีลูกไหมจะรู้เลย เพราะว่ามีลูกพ่อแม่มีลูกคนแรกจะตั้งใจตำเต็มที่ ตั้งใจป่ะชอบ อันนี้ไงอันนี้พอตั้งใจตำปุ๊บได้อย่างนี้ อันนี้เขาเรียกชิลนี่กี่คนครับ4 คน คนเท่ากันเลยนะ นี่เรียกว่าชิลมาก ชิลมาก คนที่ 4ผมว่าหล่อมากชิลเอาคุณแม่นะ ขอบคุณครับ ขอแข็งแรงนะครับผมครับอ้าวเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 260 นะ 260ผมคิด300ไปเลยติ๊บแม่ค้า แม่ค้าไปเลย แม่ค้าพูดถูกใจ เออ บอกว่าจะขึ้นราคาทำใจไม่ได้ ติ๊บไปเลย เราติ๊บไปเลย300ทอน700เปล่าเดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาทอนไม่ถึง 1 2 3 4 5 6 7โอเค ถือว่าติ๊บแล้ว เพราะฉะนั้นกินเน็ตแล้วได้ตังค์แล้ว ได้แล้ว อร่อยแล้ว อร่อยแล้วครับ ก็ชื่นแล้ว อ่ะมันเคี่ยวแล้ว ให้เขาฝากร้านฟรี ชื่อร้านครัวแม่นาปลาตะเพียนต้มเค็มนะครับ อยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวาย จะหยุดวันจันทร์ เปิดวันอังคาร 9 โมง ถึง 5 โมงเย็นแล้วเสาร์อาทิตย์มาตั้งแต่ 6 โมง ถึง 6 โมง เบอร์โทรศัพท์ 6 โมงถึง 6 โมงนี่งงเลยนะ 6 โมงเช้า นี่6 โมงนะ เปิด 6 โมงถึง 6 โมงก็คือว่า พอเปิดปั๊บ พอแม่นาวางปุ๊บ ปิดเลย คุณต้องรีบมามาก 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค อ่า รับมาได้ตลอดเลยครับแล้วหรือว่าถ้าสนใจก็โทรมาสั่งปลาได้ อ่า ที่เบอร์แม่นานะครับ เบอร์แม่นานะ เบอร์อะไรครับ 089 098พี่ โอ้โหจำเบอร์ไม่ได้แล้ว นี่ 098 ตีให้ตายเลยร้านตัวเอง 098 536 อ่ะผมบอกให้ไม่เอา 935 ไม่เอาผมบอกให้เลย ผมบอกให้ผมไม่ไว้ใจเจ้าของร้านนี้แล้ว เบอร์โทรนะครับ 098 536 6935 เบอร์แม่นา ต่อไปเบอร์ที่2เบอร์พี่ต้อมนะ 099 264 9463 จำได้แต่เบอร์ตัวเอง เบอร์แม่จำไม่ได้ตีตายเลยพี่ต้อม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอให้คุณแม่นา พี่ต้อมที่จะมาสืบสานต่อไปขายดี ขอบคุณครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย2 คนเนี่ยร่างกายสุขภาพแข็งแรง มีความสดชื่นตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเอิร์ธคุณอาร์มด้วยนะครับ ครับ ที่มาถ่ายท ครับ ครับผม ที่มาถ่ายให้นะครับ ไปครับต่อครับ 95 บาทครับ 95 บาทนะอันนี้จ่ายเลยครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องจ่ายนะ ได้ครับ นี่ผมแถมค่าโรยไข่ให้5 บาทด้วย โอเคขอบคุณครับ ขอให้ร้านขายดี ร้านไอศครีมนี้อยู่ข้างๆร้านแม่นานั่นเอง ครับผมขอบคุณครับ ถ้าคุณมากินร้านแม่นาคุณก็กินไอศครีมด้วย ใช่ ถ้าคุณกินไอศครีมคุณก็กินร้านแม่นาด้วย อ่า ถ้าคุณกินร้านแม่นาคุณกินไอศครีมด้วย ถ้าคุณกินไอศครีมคุณกินร้านแม่นาด้วยเฮ้ยห้ามหน่อยสิ ไม่ห้ามผมพูด โอ้หลายรอบแล้ว พริ้วอยู่ โอเคขอบคุณครับพี่ ขอบคุณ ขายดีนะ ขอบคุณครับ ตามรายการที่อยู่ไง โอ้ยคุณติดตามรายการผมตกใจคุณนี่ ผมนึกว่าเฮ้ยคุณติดตังผมอยู่ ตกใจนึกว่าคนจะมาทวงหนี้ โอ้ยยุ่งเลย คือเรามีหน้าที่ก็มาแฟนคลับเราคือต้องไปเอนเตอร์เทนใช่ไหม entertain ไปก็ไป มา นี่ นี่ นี่ไม่เลิกหัวเราะนะ เอางี้ผมบอกให้นะ อ่ะ ผมอยากกลับแล้วผมกลัวคนนี้ขาดใจ มุกผมบอกแล้วมุกผมระยะไกล ระยะไกลนะ ผมเล่น100 เมตร คนนี้ขำ ผมเล่น200 เมตร คนนี้ขำครับสวัสดีทั้งโตะนะ สวัสดีครับ
แม่ชอบมากเลย โอ้โห เนี่ย ผมบอกให้นี่ฟังเขาพูดดิมันน่าน้อยใจ น่าใจทำไมครับ แม่ชอบมาก แม่ชอบมาก ทำไมพี่ไม่ชอบบ้าง เหมือนพี่ไม่ชอบมากครับ เสียใจอ่ะ เสียใจนะ เสียใจอะมันไม่สดชื่น ชอบเอิร์ธ ชบ ชายก็ชื่อเอิร์ธ ลูกชายชื่อเอิร์ธ อ่า คือตอนแรกนะครับเขายังไม่ท้องนะ แล้วเขาเอ้ยจะตั้งชื่ออะไรที่เป็นสิริมงคล อ่า เขาตั้งชื่อลูกว่าเอิร์ธ อ่า ชื่อเล่น ชื่อจริงชื่อสดชื่น โอ้โห เนี่ยใช่ไหมต่อใช้มันก็ใช่ ใช่ลงเลยนะ เดี๋ยวขอทานให้อร่อยนะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปโชว์แม่ ได้ อ่าเนี่ยถ่ายรูปโชว์แม่ ถ่ายรูปโชว์แม่ ทำไมไม่ถ่ายรูปไปดูเอง ผม ถ่ายให้แม่น่ะอวดแม่ นี่มา อ่ะ แม่เขาตื่นเต้นทุกครั้งเวลาดูคลิป อ่า มือสั่นเลยพี่ เป็นไรมือสั้นหิวข้าว ได้ค่ะ อ้าว หิวข้าวน่ะ นึก ส ว่า ด เจอ ชื่ กัน น จริงค่ะ มาเซลฟี่เหรอ จ้ะ มา พี่ สาม ถ่าย คน มา เลย ค่ะเอาก่อนหน่อยค่ะ มาครับ ทำไมเป็นรูปเซลฟี่อ่ะ หุ้ยเขาบอกขอกอดมันกอดฝั่งหนูแน่น เนี่ยก่อนนั่น ๆ เอง ไม่กอ ค่ะ ดฝั่งหนูแน่นมากเลยอ่ะร้านอะไร ร้านอะไร หมดเลย ร้านปลาแดดเดียวจะรวยจ้ะ เจ๊รวยคุณ เจ๊ ป้าร วย รวยเพราะขายดีนะครับ ชิมหอยรอดหน่อยให้ชิม นี่ ชิมแล้วจะสดชื่น ผมบอกให้นะ เป็นสาวเป็นแซ่ชวนชิมอะไร หอยรอด โอ้โหชวนชิมห้อย จ้ะลองชิมกั้งไข่ร้านนี้ไหมน้าจัดการหน่อย ไม่เป็นไร ลองดูน้าขอกล่องหนึง กล่องเท่าไหร่ ไม่เอา เอากัง50 บาทเหรอ จัด ซื้อ ไป ดิ50 บาทนี้ไปมันไม่ได้ อันนี้จัดใจนะ นี่ FC เอิร์ธนะ ใช่ตักใจเหรอ อันนี้50 บาทนะ50 บาท100 จ้ะ ตักใจเหมือนกัน ตักใจกันนะ เอาไปพี่เอา น้าขอถุงหนึงไป ผมบอกให้นะครับ ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายนะ ที่ FC เอิร์ธจะได้ตังค์เอิร์ธนะ เพราะว่าร้านเดินเนี้ยหมดแล้วหมดตัวแล้วนะหมดตัวแล้วเพราะเดินทักทุกร้านเนี่ยผมต้องจ่ายตังค์เยอะเออ รอใน YouTube อ่ะ เฮ้ย อ้าว นี่คือเป็นคารมไม่ใช่รับแม่ค้าน่ะ นี่นั่นแน่ เมื่อกี้ยังชมอยู่ว่ากินแล้วมันสดชื่นนะ เออเนี่ย เนียงได้น่ะ นี่101โอ้ยเอา เอาแค่นี้พอ ไม่เอาเพิ่มไม่เอา ไม่เอาแค่นี้พอตัง ไม่เอาจะขาดทุน เอานะ เอาตักเอาไม่เอา เอานะ ตีตายเลยไม่เอา เอา ไม่เอา เอาไปนะ ขาดทุนก็เปล่าไม่ เอา เอา นะกินแล้วมันสดชื่นนะ ตีตายทำไมผมจะซื้ออะผมเป็นเอฟตีอ่ะผมทำผมเองได้อะจริงๆนี่แหละ เอาตรงนี้ได้ไหมชายตา อร่อยนะ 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 หุ้ยอร่อย อร่อยนะหอยรอด เอาชื่อร้านอีกทีนึง คือร้านอีกที ร้านเจ๊สำรวยค่ะ เจ๊สำรวย ใช่ เจ๊สำรวยอยู่ดอนหอยรอด ใช่จ้ะ ไม่ใช่ไปอยู่ดอนหอยรอดนี่อัมพวานี่ก็ใช่จ้ะ โดนเปิด หอยรอด อัมพวาอะไรล่ะ อัมพวา โดนวายเอิร์ธ อันนี้เท่าไหร่ อันเนี้ย101 101ขีด101นะ ใช่ค่ะ ขีดกว่าด้วย ใช่ นี่ ปกติเราตักแค่ขีดเดียวมามือเราสั่นไง มือสั่นเลยแถมไปเลย เอา นะ แถมมาให้ดูนะ ใครมาซื้อช่วงนี้ได้คิดกว่านะ ใช่ค่ะ โอ้ยโอ้นี่เกินนี่ เอาไปไม่ต้องออก เกลือออกนะ ออกไม่ได้ ได้เราเดี๋ยวครับขึ้นเดี๋ยวมันขึ้น นี่พอดีเปี้ย เอาไม่ได้เลยโอ้อ้าวพูดหยุดกันได้เยอะนะขายดีนะร้านนี้เป็น FC แล้วก็ชื่ออามันเที่ยว คุณต้องถล่ม มาสิคนชิ้นละ10 ตัวเอาดีครับ ไม่รู้เอ้ย โอ้เอฟตี จริง ก้ ป่ะ อนอ่ะ โดนก้อ ก่อน น แล้วสดชื่นนะ ก้อนเสร็จแล้วก็ก้อนเสร็จแถมให้กินด้วยกินไม่หมดคุ้มค่ะเอานี้คุณเข้ามาเฮ้ย ยอมไหมเนี่ย ยอมจ้ะ คุณชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่ง ชื่อเจี๊ยบค่ะ คุณเจี๊ยบนะครับ เจี๊ยบ ขายหอยและอ้างเนิร์ด100ไม่พอทอดเราไป2 ที ก็อีก2 ทีคุ้มแล้ว วัน แป้ นี้ งเปิดปิดเลย ไม่เป็นไร ปิดร้านเลยดีกว่า ครับ ไม่ไม่ได้ นะคะ นี่ผมจะเดินหาซื้อน้ำนะนี่มันไม่ได้กินน้ำเลยนะคุณอยู่ตรงกลางมา อยู่ นี่ ก มา ลาง อ่ะ โอ้โหถูกเข้ากันเลยนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย3 4ถ่ายรูป ผมไม่ยิ้มเลยอ่ะ ดังงานนี้แหละ โอเคขอบคุณครับสดชื่นนะขอให้สดชื่น